อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะในที่สุดเราก็สอบติดแล้วค่ะเย้ดีใจมากนะคะได้เรียนสักทีคนที่ไม่รู้เราเรียนจบทันตแพทย์แล้วเนาะตอนนี้กำลังสอบเรียนต่อนะคะและตอนนี้ก็สอบได้แล้วด้วยเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเนาะสาขาวิชาทันตกรรมจัดฟันของที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะหลังจากที่เราสอบติดไปนะคะเราก็ได้ถามเข้าไปใน IG ถามว่ามีเรื่องอะไรที่อยากทราบบ้างนะคะอันหนึ่งที่คนขอมันมาเยอะมากๆเลยก็คือเรื่องของเทคนิควิธีการอ่านหนังสือของเราเองค่ะอีกอันหนึ่งที่คนอยากรู้กันค่อนข้างเยอะเลยก็คือเป็นเรื่องของการเรียนต่อของสายทันตะนะคะถ้าใครอยากรู้ก็ขอคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะเรื่องของวิธีการอ่านหนังสือเนี่ยเราจะขอแบ่งย่อยเป็น3หัวข้อใหญ่อันแรกก็คือเรื่องของ material นะคะอันที่2ก็คือเรื่องของ note taking หรือการทำสรุปนั่นเองอันสุดท้ายก็คือเรื่องของวิธีการทบทวนค่ะเรื่องของ material เนี่ย material หลักๆในการเรียนในสายของวิทย์สุขภาพเนี่ยก็จะมีอยู่เรื่องของชีทแล้วก็ textbook อันสุดท้ายก็คือข้อสอบเก่าในที่นี้เนี่ยจะขอพูดเป็นเรื่องของชีทเรียนเป็นหลักละกันหลายๆคนน่าจะได้นำไปใช้มาดูที่อันแรกเลยก็คือชีทที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะมีส่วนที่เราเรียกว่าวัตถุประสงค์ไอตัววัตถุประสงค์เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเราว่าเราควรจะโฟกัสอะไรบ้างอันนี้คือ objective ก็คือวัตถุประสงค์เราควรจะดูก่อนว่า objective หรือว่าวัตถุประสงค์ของคอร์สเนี้ยหรือชีทเนี้ยต้องการให้เรารู้ยังไงบ้างฉะนั้นหลังจากที่เราอ่านชีทนี้จบอะเราจะต้องสามารถบอกถึงวัตถุประสงค์อันนี้ได้ทั้งหมดอันนี้เป็นตัวช่วยในการที่เราจะสามารถเช็คตัวเองได้ว่าเราอ่านหนังสือครบตามวัตถุประสงค์ของชีทนี้หรือยังเพราะว่าข้อสอบส่วนใหญ่มันก็จะออกอิงตามนี้แหละค่ะในส่วนของชีทเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราจะได้เรียนหัวข้อไหนบ้างที่สำคัญเลยคือเราจะต้องลิสต์หัวข้อออกมาทั้งหมดว่าหัวข้อทั้งหมดที่เราจะต้องใช้อ่านสอบเนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็ในแต่ละหัวข้อนั้นมีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างเพื่อให้เราเห็นเป็นภาพรวมเราก็จะลิสต์หัวข้อทั้งหมดก่อนที่เราจะต้องใช้สอบโดยที่เราจะได้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องอ่านกี่บทภายในระยะเวลาเท่าไหร่ซึ่งอันนี้จะทำให้เราสามารถวางแผนวิธีการอ่านหนังสือได้ดีการจดเลคเชอร์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในสไลด์หรือว่าในชีทที่เป็นลักษณะของการบรรยายเนี่ยเราจะมีซิสเต็มในการจดอยู่ 2-3 อย่างซึ่งอันเนี้ยช่วยเราได้ดีมากเราใช้มาแล้วก็ทำให้เราสามารถอ่านได้ตรงจุดแล้วก็ตรงประเด็นได้มากขึ้นไฮไลท์เฉพาะในสิ่งที่อาจารย์พูดเท่านั้นหมายถึงว่าเราก็อ่านตามชีทไปใช่ไหมอาจารย์ก็จะสอนตามชีทไปอาจารย์พูดส่วนไหนแล้วก็เอาไฮไลท์ขีดไม่จำเป็นต้องใช้สีเยอะเราควรจะรู้ว่าสีไหนมีความสำคัญยังไงอย่างตัวเราเองเนี่ยเราจะใช้ไฮไลท์อยู่ไม่เยอะค่ะสิ่งที่อาจารย์เน้นมากในห้องนะเราก็จะไฮไลท์ด้วยสีเหลืองสะท้อนแสงส่วนอันไหนที่เป็นลักษณะกล่าวถึงในห้องเราก็จะไฮไลท์เป็นสีทั่วๆไปแบบนี้ค่ะอันที่2ก็คือการจดใช้ในลักษณะของการเสริมข้อมูลต่างๆในสิ่งที่อาจารย์สอนสิ่งที่ควรจะจดเลยอย่างเช่น1ก็คือเรื่องของตัวอย่างเวลาอาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยพวกนี้จะต้องจดเพราะส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเอาไปออกข้อสอบคำแปลใดๆเพิ่มเติมที่เราไม่ทราบและอาจารย์พูดถึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จดเพิ่มลงไปถัดมาเรื่องที่2เลยที่สำคัญมากก็คือวิธีการทำสรุปหลายๆคนอาจจะเห็นใน IGว่าเราเนี่ยทำสรุปแทบจะทุกวิชาเลยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าวิธีการทำสรุปเนี่ยอาจจะไม่ได้เวิร์กสำหรับทุกคนแต่ว่าวิธีเนี้ยมันค่อนข้างเวิร์กกับเราก็เลยใช้มาตลอดข้อดีของการทำสรุปก็คือประหยัดเวลาเราในการทบทวนได้มากแต่ข้อเสียของมันเลยก็คือมันใช้เวลาในการทำเนี่ยนานกว่าการอ่านหนังสือเฉยๆฉะนั้นคนที่เป็นสายทำสรุปเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มอ่านก่อนชาวบ้านสมุดที่ใช้เนี่ยค่ะก็จะเป็นของมูจิเนี่ยจะมี2แบบจะมีเล่มที่เป็นสันห่วงแบบนี้อีกแบบหนึ่งก็คือเล่มที่เป็นสมุดแบบนี้นะคะส่วนตัวเราเนี่ยชอบเล่มที่เป็นสันกาวแบบนี้มากกว่าเพราะว่าสันห่วงแบบนี้เขียนแล้วมันแบบ
มันมีช่วงหนึ่งที่มันเจ็บมือเวลาเราเขียนใกล้ๆชิดหน้ากระดาษสาเหตุที่เราใช้ของมูจิเลยก็คือบรรทัดมันค่อนข้างแคบดังนั้นเราจะสามารถเขียนได้เยอะขึ้นใน1หน้าทีนี้มาถึงวิธีการทำสรุปเหมือนเดิมเลยเราจะต้องลิสต์หัวข้อทั้งหมดที่เราจะต้องใช้สอบในวิชานั้นอยู่ด้านหน้าแบบนี้ส่วนเนื้อหาข้างในเนี่ยจะจดเฉพาะในสิ่งที่อาจารย์พูดเท่านั้นนั่นหมายความว่าณวันที่เราเรียนในห้องแล้วเราไฮไลท์อะไรลงไปบ้างเราจะเอาสิ่งนั้นมาอยู่ในสรุปโดยที่ไม่ได้เอามาลอกซะทีเดียวคือเราจะอ่านเนื้อหาในพาร์ทนั้นก่อนว่าอาจารย์พูดส่วนไหนบ้างหลังจากนั้นเอาข้อความนั้นมาเขียนลงในสมุดเป็นภาษาของตัวเองในการเขียนเนี่ยเราจะเขียนเป็นลักษณะของ bullet point ก็คือเราจะเขียนเป็นคีย์เวิร์ดสั้นๆหรือประโยคสั้นๆเท่านั้นจะไม่เขียนอะไรที่เว่นเวอร์วิธีการใช้สีในสรุปหลายๆคนอาจจะเห็นว่าคนที่ใช้สรุปเนี่ยเขาตกแต่งสีได้สวยงามมากมีสีสันน่าอ่านมากๆเราจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ประเด็นเลยที่สำคัญเลยคือเราจะต้องรู้ system สีของเราเอาสีพวกนี้มาช่วยในการจำไม่ได้เอาไว้ช่วยในการทำให้สรุปเรามันสวยสีที่เราขีดเนี่ยเป็นหัวข้อใหญ่เท่านั้นเราจะไม่ใช้ไฮไลท์พร่ำเพรื่อในหัวข้อใหญ่เนี่ยมันมักจะมีหัวข้อย่อยอยู่แล้วเราจะใช้เป็นสีเดียวกันเพื่อบ่งบอกว่าพวกเนี้ยมันอยู่ในหัวข้อเดียวกันสีที่2ที่เราจะนำมาใช้ก็คือสีที่เราเน้นไว้ในห้องว่าสำคัญมากๆก็คือจะเป็นพวกสีเหลืองแบบนี้เราก็จะนำมาใช้ในสรุปเหมือนกันซึ่งมันจะทำให้เราสามารถระบุได้ว่าหัวข้อไหนสำคัญมากๆที่เราจะต้องเริ่มอ่านก่อนมาถึงพาร์ทสุดท้ายก็คือวิธีการทบทวนก่อนสอบส่วนตัวเลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่กลับไปอ่านชีทอีกครั้งฉะนั้นเราจะเริ่มการทบทวนหลังจากการทำสรุปวิธีการอ่านของเราก็คือเหมือนเดิมเลยดูหัวข้อก่อนนะคะว่าเราจะต้องอ่านอะไรบ้างเราจะได้รู้ว่าเวลาอาจารย์ถามเนี่ยมันไปตกในหัวข้อไหนในพาร์ทที่เราจะต้องสอบทั้งหมดส่วนที่2เลยก็คือการอ่านหัวข้อใหญ่ทั้งหมดหัวข้อใหญ่ในที่นี้ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นสีเดียวกันอย่างในหน้านี้นะคะจะมีส่วนสีส้มส่วนสีฟ้าแล้วก็ส่วนสีชมพูแบบนี้พอเรารู้แล้วเนี่ยว่าในบทเนี้ยมีทั้งหมด3หัวข้อใหญ่นะคะเราก็เริ่มมาลงดีเทลในตัวหัวข้อเล็กในหัวข้อสีส้มเนี่ยมีหัวข้อย่อยอยู่1 2 3 4อันแบบนี้เราก็จะเริ่มค่อยๆดูทีละประเด็นแล้วก็อ่านในบุลเลตพอยต์ข้างในอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยของเราก็คือเราจะไม่ไฮไลท์เพิ่มเด็ดขาดมันจะทำให้เรา lost ไปว่าสิ่งที่สำคัญหรือสิ่งไม่สำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างถ้าเป็นการอ่านเพื่อทบทวนเราจะทำเพียงแค่การขีดเส้นใต้เท่านั้นอีกเทคนิคนึงที่สำคัญในการอ่านสรุปคือหลังจากที่เราสมมุติเราอ่านหน้านี้จบแล้วใช่ไหมเราก็ลองนึกดูว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์จะถามในหัวข้อใหญ่หัวข้อเนี้ยอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยว่าการสบฟันแบบปกติมีแบบไหนบ้างเราก็ลองปิดดูว่าเราลองนึกดูว่าในหัวข้อย่อยนั้นมันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเป็นการดึงเอาสิ่งที่เราจำออกมาเนี่ยออกมาจากหัวทำให้เราได้ใช้ทำให้เราจำได้นานขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ทบทวนแบบนี้ไปเรื่อยๆในแต่ละหัวข้อย่อยจนกระทั่งจบ1บทใหญ่หลังจากที่เราอ่านรอบแรกไปเสร็จแล้วโดยการดูหัวข้อย่อยโดยการดูหัวข้อใหญ่ก่อนแล้วก็ตามด้วยหัวข้อย่อยต่างๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพรวมแล้วว่าใน1ชีทเนี่ยมันประกอบด้วยหัวข้อย่อย1 2 3 4 5โดยในแต่ละอันเนี่ยมีดีเทล1 2 3 4 5แบบนี้ในการอ่านรอบแรกเนี่ยมันอาจจะยังจำไม่ได้ในส่วนที่เป็นเนี่ยบุลเลตพอยท์ที่เราไม่ได้ไฮไลท์เนี่ยอาจจะยังจำไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรก็มาทบทวนอีกทีในรอบที่2เราอาจจะต้องอ่านซ้ำอีกรอบนึงส่วนในการอ่านรอบที่2เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าโอเคหัวข้อใหญ่เป็นยังไงหัวข้อย่อยเป็นยังไงประกอบด้วยอะไรบ้างทีนี้เราจะเริ่มลงดีเทลในส่วนของที่เป็นบุลเลตพอยท์เล็กๆที่เรายังจำไม่ได้เราก็จะเริ่มใส่พวกสัญลักษณ์ดาวขีดเส้นใต้เพิ่มเติมหรือว่าการขีดเส้นใต้เน้นย้ำว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เรายังลืมอยู่ตลอดเราก็จะยังสามารถเห็นภาพรวมเนื้อหาทั้งหมดได้ส่วนดีเทลเนี่ยมันจะมาเองฉะนั้นการที่เราไปจำดีเทลย่อยตั้งแต่แรกเราก็จะไม่รู้ว่าไอ้ดีเทลนั้นมันไปอยู่ส่วนไหนของชีทนึกออกไหมฉะนั้นมันก็จะสเปะสปะไปหมดทีนี้
มาถึงวันก่อนสอบพอวันก่อนสอบเดี๋ยวเราอาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งนึกว่าตรงไหนที่เรายังจำไม่ได้บ้างวิธีการเน้นก่อนสอบส่วนของไฮไลท์สีเหลืองที่อาจารย์เน้นแบบเน้นสุดขีดแบบนี้นี่เองฉะนั้นก่อนสอบมาเปิดสรุปของเราเร็วๆอีก1 รอบเพื่อที่จะดูที่ว่าเราจำสีเหลืองส่วนนั้นได้หรือยังค่อยมาดูในส่วนของที่เป็นไฮไลท์หัวข้อใหญ่ๆต่างๆมาสรุปเลยก็คือชีทเนี่ยเราจะต้อง1ดูวัตถุประสงค์ให้เรียบร้อย2ก็คือจดให้เป็นซิสเต็มขีดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นการทำสรุปใช้สีให้เหมาะสมขีดเฉพาะ header แล้วก็ใช้ไฮไลท์เพียง1สีที่แสดงถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดภายในชีทนั้นหรือสิ่งที่อาจารย์เน้นย้ำหรือสิ่งที่เราต้องจำแน่ๆวิธีการทบทวนพยายามดูหัวข้อใหญ่ก่อนตามด้วยหัวข้อย่อยหลังจากนั้นค่อยเริ่มจำดีเทลทีหลังก่อนสอบให้ไปดูสีไฮไลท์สีเหลืองที่เราเขียนไว้ให้แม่นยำเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลาดไปสักคะแนนเลยค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีอ่านหนังสือของเราเนาะถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ